เคนะครับสำหรับข่าวสารล่าสุด Killing Floor 3นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Levelment Update นะเกี่ยวกับปรับบาลานซ์ของอาวุธทุกชิ้นนะครับก็แล้วแต่อาวุธว่าทางทีมเขาปรับอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวจริงๆผมก็อ่านหมดแล้วล่ะนะอ่านทุกพันตั้งแต่ตอนที่เขาอัปเดตมาช่วงวันพุธละแต่ว่าเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบกระชับแล้วก็ละเอียดหน่อยนะว่าแต่ละที่เขาปรับมาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วปรับยังไงแล้วก็โดยภาพรวมนะที่เขาปรับมาเนี่ยที่ผมอ่านมานะคือโดยรวมถือว่าดีใช้ได้แต่มันจะมีอาวุธบางชิ้นที่เขาปรับเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคอนเซิร์นนะครับคอนเซิร์นแบบว่าเอ้ยปรับทำไมวะแล้วปรับงี้แล้วมันจะดีเหรออะไรเงี้ยนะครับมีอาวุธบางชิ้นแค่นั้นเองนะที่ผมสงสัยมากว่าทำไมต้องปรับด้วยนะโอเคก็อย่างที่บอกนะเขาบอกว่าเรือแมนอัปเดตจะมาในช่วงฮาโลวีนนะครับช่วงฟอร์จะไม่เกินเดือนตุลานะครับที่เขาบอกมานะทั้งในเรื่องของวันที่อัปเดตเขายังไม่บอกแน่ชัดนะแต่ว่าไม่เกินเดือนตุลานะครับแล้วต้นกันที่คอมมานโดนะครับบัตรฮาวนะฮะบัตรฮาวนี่เป็นปืนพกของคอมมานโดนะก็ปรับใหม่ฮะปรับใหม่ที่จะเพิ่มรีคอยพิชสปีดอินคีสนะ 80% นะครับทีนี้เผื่อคุณผู้ชมไม่เข้าใจความหมายของคำว่ารีคอยพิชสปีดนะพิชนะครับคืออันนี้คือเขาใช้ศัพท์แบบเราจะไม่เข้าใจนะครับพิชจะหมายถึงว่าเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน vertical recoil นะครับถ้าเป็นแยวเนี่ยแยวนี่คือ horizontal นะครับเพราะฉะนั้น recoil pitch จะหมายถึง recoil ในแนวตั้งนะครับ speed ก็ recoil ในแนวตั้งเนี่ยจะเร็วขึ้น 80% นะครับเมื่อยิงออกไปนะก็ recoil pitch speed นี่หมายถึงว่าตอนที่เรายิงออกไปเนี่ยแรงดีดปืนเนี่ยจะเร็วขึ้นถึง 80% นะครับ recoil pitch amount นะครับก็คือปริมาณการดีดของแรงดีดปืนแนวตั้งนะครับลดลง 20% นะทีนี้เผื่อผู้ชมใส่ว่ามันต่างกันยังไงนะครับระหว่างสปีดกับ amount นะครับก็คือตอนที่เรายิงออกไปนะครับว่ามันดีดเร็วแค่ไหนนะส่วนปริมาณ amount นะครับก็คือปริมาณการดีดนะอันนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีฮะยิ่งน้อยยิ่งดีส่วนสปีดนี่ก็คือความเร็วของปืนที่จะดีดดีดเร็วแค่ไหนนะก็ดีดเร็วขึ้น 80%ก็ตามนี้ฮะส่วน recoil speed นะอันนี้จะเป็นแรงดีดในส่วนของ horizontal นะครับหรือแนวนอนนะrecoil แนวนอนนะครับจะเร็วน้อยลง 71% นะครับคือปืนมันจะไม่สายเร็วแล้วไม่สายออกข้างเร็วถือว่าบัฟดีนะโดยภาพรวมคือแก้ในเรื่องของรีคอยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะแก้ในเรื่องของมินสเปรนต์นะครับก็คือการกระจายของกระสุนขั้นต่ำลดลง 50% นะครับก็พูดง่ายคือลดการกระจายโดยแบบขั้นต่ำมัน50% นะซึ่งถือว่าดีฮะเพราะว่าปกติที่ผมใช้ปืนพกคอมมานโดเนี่ยต่อให้เล็งยิงเข้าหัวแบบเล็งยิงหัวใส่คอร์ดเงี้ยก็ยังยิงไม่โดนนะตอนที่ผมเล่นโซโล่คอมมานโดยิงไม่โดนเลยฮะแบบกระสุนมันออกข้างแบบจัดๆเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือบ้ามาดีอยู่นะสำหรับบัตรฮาวก็ใช้ได้ F295 เวทอันนี้จะเป็นปืนเริ่มต้นของคอมมานโดนะปืนเทียร์1คอมมานโดอันนี้คือปรับใหม่น่าสนใจมากนะก็คือเพิ่มดาเมจอีก 23% ให้กับอาวุธชิ้นนี้นะครับแล้วก็movement sprint นะครับความตอนที่เราเคลื่อนที่เนี่ยกระสุนจะกระจายน้อยลง 20% นะอันนี้คือเป็นบัฟนะฮะปืนนี้บัฟรู้สึกว่าจะบัฟทั้งหมดเลยแต่มีบางส่วนที่มันจะบาลานซ์ใหม่นะmovement sprint disease นี่ก็ลดการกระจายของกระสุน 20% ตอนเคลื่อนที่ recoil pitch speed increase นี่ก็เพิ่ม recoil ในแนวตั้งเร็วขึ้น 72% แล้วก็รีโหลดตอนที่มันหมุนแมกกาซีนเนี่ยจะช้าลง 52% อันนี้สำคัญมากนะรีโหลดช้าลง 52% ตอนที่แมกกาซีนหมดเยอะมากเยอะโคตรเพราะว่าแอนิเมชันตอนที่รีโหลดปืนด้วยปืนนี้เนี่ยตอนรีโหลดหมดแมกกาซีนน่ะมันช้าอยู่แล้วที่ผมลองมาทีนี้โดนดีบัฟเข้าไปอีกฮะ 52% คือมันโคตรจะช้าถ้าผมเดา 52% คือเยอะมากแล้วประเด็นคืออย่างนี้ฮะผมคิดว่าที่เขาปรับตรงนี้มาผมว่าเขาพยายามให้ผู้เล่นเนี่ยพยายามใช้พวกแมกกาซีนรีโหลดไวมากขึ้นหรือไม่ก็ตอนใช้แมกกาซีนดัมแม็กเนี่ยก็อย่าพยายามรีโหลดตอนที่แมกกาซีนมันหมดไม่งั้นรีโหลดช้าแน่นอนโคตรเยอะเลยเหมือนดีบัฟพยายามเลี่ยงรีโหลดแบบที่มันไม่เหลือหลีกเลี่ยงแล้วก็บัฟในส่วนของรีโหลดครับเบสสปีดถ้าแมกกาซีนยังเหลือในปืนเนี่ยจะรีโหลดไวขึ้นอีก 3% ก็เหมือนไม่มีอิมแพคเท่าไหร่เหมือนแบบไม่ได้ส่งผลต่อตัวเกมมากรีโหลดเร็วขึ้น 3% ก็ไม่น่าเห็นผลมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังดีแล้วก็
สำหรับปืนนี้ก็เเนิร์ฟกระสุนเรียกว่าเนิร์ฟดีไหมก็เนิร์ฟกระสุนแหละราคากระสุนแพงขึ้น 15% สำหรับปืนนี้นะครับก็โดยรวมปืนนี้ผมว่าบัฟนะบัฟดาเมจเลยน่าพอเก็บตัวสเคกได้อะทีนี้มันในส่วนของสตอมการ์ดนะฮะสตอมการ์ดก็ปืนบูพับทรงไฮไฟอย่างที่เราเห็นกันปืนเทียร์2นะฮะปรับแค่ในเรื่องของรีคอยhorizontal แล้วก็ vertical นะแนวตั้งแนวนอนให้แบบให้สปีดเพิ่มขึ้น92% ในแนวตั้งนะแนวนอนลดลง 36% ในแนวนอนนะครับแล้วก็ฮิปไฟนะครับกระสุนจะกระจายน้อยลง 20% นะนี่ถือว่าดีแล้วก็ movement sprint ก็ลดการกระจายของกระสุนตอนเคลื่อนที่อีก 27% นะอันนี้คือไม่ได้บัฟดาเมจแต่บัฟลดการกระจายของกระสุนให้มันยิงแบบตรงเป้ามากขึ้นแล้วก็เหมือนจะลดการสายของปืนด้วยในเรื่องของรีคอยก็ถือว่าดีนะแต่ว่าสตอมการ์ดนี่ดาเมจน้อยมากนะตอนนี้ถ้าแพทนี้ออกมานะครับ X295 นี่คือดาเมจแรงกว่าสตอมการ์ดนะเพราะบัฟดาเมจเยอะมากไม่แน่แพทหน้าปืนเริ่มต้นเนี่ยผมอาจจะไปใช้ปืน X295 เวทแทนสตอมการ์ดมันสตอมการ์ดนี่อารมณ์เหมือนบูพับภาคหนึ่งเลยอะแบบว่าปืนยิงแม็กทัวเอาไว้ยิงแค่พวกตัวขอดก็พออะแต่กับตัวสเคนี่ยิงยากฮะสตอมการ์ดถ้าที่ลองมาณตอนนี้ยิงยากและนี่คือไม่ได้บัฟดาเมจด้วยบัฟแค่ในเรื่องของลดการกระจายของกระสุนตอนฮิปไฟแล้วก็มูฟเมนต์ก็โอเคผมว่าโอเคอยู่ต่อมาปืนสกานะครับปืนสกาปืนนี้ก็บัฟโอ้น่าสนใจมากนะทั้งบัฟทั้งเนิร์ฟในแบบให้มันบาลานซ์นะครับก็บัฟในส่วนของดาเมจเพิ่มนะจาก110เป็น125นะซึ่งก็ไม่ต่างมากนะเพิ่มมาอีก10 หน่วย15 หน่วยอาจจะดูไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าแบบใส่พวกมอดกระสุนอย่างเช่นพวกอาร์มอร์เพียร์ซิ่งเงี้ยหรือว่าฮาวเลอร์พอยต์เงี้ยผมว่าก็น่าจะมีผลอยู่ดาเมจเพิ่มมาอีก15 หน่วยก็แต่ถ้าให้เทียบกับปืนสกาตอนนี้ที่เราใช้กันเนี่ยถามว่ายิงสเคกโหดไหมถ้าแบบไม่ใส่มอดก็รอบไป2 แม็กอะโซโล่2 แม็กยิงที่แขนตัวสเคกมันอะ2 แม็กส่วนยิงที่หัวอันนี้น่าจะ2 แม็กเหมือนกันยังไงสกาก็ต้องใส่มอดอาร์มอร์พีซซิ่งอยู่แล้วถึงจะยิงสเคกเข้าอ่ะแต่ผมคิดว่าน่าจะดีแหละเดี๋ยวลองในแพทที่กำลังจะมาไม่แน่นะถ้าแบบบัฟนี้ขึ้นมานี่อาจจะยิงสเคกแม็กเดียวล้มเลยก็ได้ในโซโล่แล้วก็บัฟในเรื่องของลดการกระจายของกระสุนปืนนี่ 20% โอเคลดการกระจายของกระสุนตอนเคลื่อนที่ 32% แล้วก็ราคาอาวุธปืนนะครับเพิ่มเข้ามาอีก200ฮะจาก 3,100 เป็น 3,300 ก็แพงขึ้นแพงขึ้นเพิ่มมาตั้ง200แต่ผมว่าก็มีผลอยู่นะราคาพวกของในเทรดเดอร์มีผลอยู่เพิ่มมา200ก็แฟร์ดีถ้าเพิ่มกับบวกดาเมจเพิ่มมาก็แฟร์ดีโอเคต่อมาปืนไคปิดนะปืนไคปิดนี่เหมือนรีบาลานซ์ใหม่เลยนะครับรีบาลานซ์ใหม่ทั้งในเรื่องของดาเมจด้วยนะครับเรื่องของรีโหลดสปีดนะก็รีโหลดช้าลงนะมีอะไรบ้างก็ราคาอาวุธปืนครับแพงขึ้น 2% ก็ 2% ก็มีผลนะเรื่องราคาอาวุธปืนมีผลอยู่เพราะว่าอย่าลืมนะครับคือระบบอีโคโนมีเกมนี้ห่วยมากตอนแรกผมคิดว่าภาค3เนี่ยมันเป็นภาคที่ฟาร์มเงินได้ง่ายไม่ใช่เลยครับคือตอนที่ผมเล่นโซโล่กว่าจะได้อาวุธปืนแบบเทียร์3ตอนเวฟ2ยากมากบางปืนก็2%ก็คือมีผลอยู่ราคาแพงขึ้นเบสวิปปอนดาเมจอีก 20% เพิ่มดาเมจอาวุธ 10% สำหรับไคบิดรีคอยพิษสปีดอินคีด 20% ก็แรงดีดเร็วขึ้น 20% นะแนวตั้งเร็วขึ้น 20% แนวนอนลดลง 20% นะแล้วก็รีคอยยาวสเตนอันนี้จะเป็นในส่วนของความสายของเขาเรียกว่าความแรงดีดทางด้านข้างของอาวุธปืนจะสายน้อยลง 55% ลดการกระจายของกระสุน 20% นะแล้วก็ต่อเคลื่อนที่ด้วยอีก 33% นะที่ไฟบ่อยก็ถือว่าปรับมาโอเคอยู่แล้วก็ตรงนี้ฮะรีโหลดช้าลง 16% ก็โดยรวมคอมโบโดผมว่าโอเคนะไฮบิกนี่ผมว่าเพิ่มไปเหมือนดาเมจมา 10% ก็ยังแรงไม่เท่าสกาอยู่ดีนะผมว่าสกาแรงกว่าเดี๋ยวผมเช็คอีกทีนึงก่อนผมไม่ชัวร์ว่ะไฮบิชไฮบิดดาเมจไพรมารี80คูณ80เพิ่มมา 10% ถือว่าน้อยนะเพิ่มมา8 หน่วยถือว่าน้อยไม่เยอะสกาแรงกว่าแล้วตอนเนี้ยปืนคอมโบที่มันแรงสุดสกาแต่ไคบิดก็เน้นลูกดกนะลูกดกเพิ่มขึ้น
แต่บัฟโดยรวมก็แฟร์ดีฮะสำหรับปืนคอมโบทั้งหมดอะเท่าที่ผมอ่านมาก็แฟร์ดีก็น่าลองทีนี้ต่อมาเป็นสายไฟบัคมั่งไฟบัคมีอาวุธอยู่3ชิ้นที่ปรับบัฟ2ชิ้นปรับบัฟ1ชิ้นปรับเนิร์ฟ2ชิ้นอาวุธแรกนะอาวุธแรกเป็นไทจุด357ก็อันนี้เป็นปืนพกของไฟบัคปืนลูกโม่6นัดอะของไฟบัคบัฟฮะบัฟดาเมจเพิ่มขึ้น 19% นะแล้วก็พีไฟดีเลย์นะครับใส่เข้ามาอีก10มิลลิเซคันแล้วก็โพสต์ไฟดีเลย์ก็ลดลงอีก50มิลลิเซคันทีนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับเผื่อใครงงว่า P ไฟกับ Post ไฟคืออะไรนะเอาแบบจะอธิบายไงดีให้มันง่ายสุดวะเดี๋ยวนึกคำก่อนอย่างนี้ P ไฟนะครับคือจะเรียกว่าไงดีอ่ะมันคือช่วงเวลาหน่วงที่เราแบบแตะเมาส์ยิงสั้นๆแล้วปืนมันยิงอ่ะสมมติว่าเรากดเมาส์ยิงใช่ไหมแล้วปืนที่เรายิงอ่ะกระสุนจะออกไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น P ไฟดีเลย์นี่ก็คือตอนที่เรากดยิงนัดแรกอ่ะมันจะยิงออกไปช้าลง10มิลลิเซคัน10มิลลิเซคันก็คือ 0.01 วินาทีก็ยิงก็แบบนัดแรกยิงช้าลง 0.01 วินาทีพูดง่ายๆนะครับส่วนโพสต์ไฟดีเลย์นะครับที่ลดลง50มิลลิเซคันนะครับก็จะหมายถึงว่ากระสุนนัดต่อไปที่เรายิงระหว่างยิงกระสุนนัดต่อไปจะดีเลย์น้อยลง 0.05 มิลลิเซคัน0.05 วินาทีก็หมายความว่าด้านแรกที่เรายิงไปดีเลย์ 0.01 ส่วนโพสต์ไฟดีเลย์นี่ก็ระหว่างยิงนัดต่อไปก็จะไม่ดีเลย์ 0.05 ก็คือเร็วขึ้น 0.05 วินาทีผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเก็ตไหมนะ มันแปลยากกันนะเนี่ยแต่ผมเข้าใจไงเข้าใจว่ามัน P ไฟคือดีเลย์ตอนยิงนัดแรกส่วนโพสต์ไฟคือระหว่างช็อตที่ยิงก็คือถ้าเอาพูดง่ายครับโพสต์ไฟกับ P ไฟเนี่ยยิ่งน้อยลงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับก็จะทำให้ปืนมันยิงเร็วขึ้นนะอันนี้คือเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเนิร์ฟนะโพสต์ไฟดีเลย์รีดิวก็จะเป็นบัฟนะรีดิวเป็นบัฟก็ยิงต่อเนื่องเร็วขึ้นปืนนี้ก็น่าสนใจนะฮะ global recoil reduce 70% นะครับลดแรงดิดปืน 70% ก็น่าสนใจมากลดแรงถีบปืนแบบเยอะมากนะ 70% ปืนลูกโม่ของไฟบัคเนี่ยแล้วเพราะว่าตอนใช้นี่ก็ดีอยู่แล้วคือโคตรดีเลยฮะตอนใช้ดีคอยพิสปีดอินคีด42% นะครับแรงดีดแนวตั้งเลยขึ้น 42%ลดการกระจายของกระสุนตอนที่เราฮิปไฟ 33% เหมือนเดิมนะฮะเคลื่อนที่ก็ลดการกระจายของกระสุน 40% นะฮะโอ้นี่บัฟเยอะมากเลยนะปืนลูกโม่ไฟบัคเนี่ยแล้วก็เพิ่มค่า penetration increase 300% ทะลุลวงดีขึ้น 300% อุ้ยน่าสนใจมากเลยวะน่าสนใจมากฮะ300% คือเยอะมากผมไม่แน่ใจว่าปืนพก.357มันใส่กระสุนหัวระเบิดได้หรือเปล่านะแต่คือ penetration เยอะมาก 300% ยิงทะลุทะลวงน่าจะโดน4ตัวซ้อนกันแต่ถ้าเป็นใส่มอดกระสุนหัวระเบิดมันจะลดค่า penetration ลงแต่บัฟดีมากเลยว่ะ penetration เพิ่มแล้วก็ลดการกระจายของกระสุนขั้นต่ำ 25% แล้วก็แม็กซิมัมของการกระจายของกระสุนลดลงอีก 33% ก็กระจายน้อยลงเกาะกลุ่มมากขึ้นตรงเป้ามากขึ้นแต่ว่ากระสุนแพงขึ้น 25% สำหรับปืนนี้โอ้ผมอยากลองใช้เลยน่าจะเหมาะกับพวกชาร์ปชูเตอร์แล้วก็การสลิงในแพทต่อไปคือบัฟมันดีมากนะเนี่ยปืนลูกโม่เนี่ยแล้วก็ต่อมานะครับ IR50 Brimstone นะฮะ IR50 Brimstone ก็คือปืนเริ่มต้นของไฟบัคเทียร์ 1นะก็โดนเนิร์ฟดาเมจแต่ว่าบัฟในเรื่องของรีคอยแล้วก็เรื่องของการกระจายก็บัฟให้ปืนมันเกาะกลุ่มมากขึ้นโดยรวมนะเคลื่อนที่ก็การกระจายของกระสุนน้อยลง 45% การกระจายขั้นต่ำลดลง 50% อันนี้ดีเพราะว่าปืนนี้กระจายมากตอนยิงแทบไม่ตรงเป้าต่อให้เล็งแต่ว่ามันเพิ่มการกระจายของกระสุนเพิ่มขึ้นแต่ละนัดอีก 350% อ๋อหมายความว่าปืนนี้เนี่ยถ้าเรายิงต่อเนื่องกระสุนมันยิ่งกระจายมากขึ้นในแต่ละนัดมันก็เป็นเนิร์ฟดีกว่าเนิร์ฟ350% ถือว่าเยอะนะการกระจายแล้วประเด็นคือมันปรับแค่มิลด้วยไงมิลสเปนคือขั้นต่ำของการกระจายลดลง 50% หมายความว่าไอตัวแม็กซิมัมการกระจายของปืนเนี้ยยังคงเดิมแต่จะกระจายมากขึ้นเมื่อเรายิงต่อเนื่องโอ้นั่นก็แย่นี่
ปืนนี้เนิร์ฟเลยเนี่ยเนิร์ฟจัดเลยเนิร์ฟการกระจายแต่ว่าตอนเคลื่อนที่ก็กระจายน้อยลงก็อันนี้ผมไม่ชัวร์นะต้องรอดูเขาปล่อยแพทมาแต่ดาเมจแน่นอนครับลดลง30%เยอะมาก30%คือเยอะมากผมไม่แน่ใจว่าเป็นดาเมจแบบ global หรือว่าแค่ impact ของกระสุนนะถ้า impact ของกระสุนจะพอว่าฮะมันก็ OP อ่ะตอนยิงเข้าหัวพวกกอฟาสพวกคอร์ดเนี่ยหัวนั่นเดียวร่วงแต่ถ้ามันเป็นแบบ global damage อ่ะแบบดาเมจไฟดาเมจที่ทำกาวไฟก็ลดลงเนี้ยน่าใช่มั้งเนิร์ฟหนักมากฮะ30%แล้วก็นี่ปรับรีคอยเหมือนเดิมฮะรีคอยที่แนวตั้งเร็วขึ้น 5%ยิวสปีดดีคีส135%อ๋อโอเคก็อันนี้บัฟลดความเร็วของการสายของรีคอยลดลง135%ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ขนาดของแรงดีดในแนวนอนลดลง 22%ก็บัฟรีคอยแต่เนิร์ฟดาเมจเนิร์ฟการกระจายของกระสุนน่าสนใจครับน่าสนใจแต่ปืนนี้ตอนแรกปืนนี้ผมคิดว่าไม่น่าปรับให้มันเนิร์ฟขนาดเนี้ยเท่าที่ผมเล่นโซโล่มันก็ดูบาลานซ์ดีนะถ้าได้ลองอ่ะแต่เรื่องดาเมจนี่ผมจริงๆไม่น่าลดเยอะน่าลดประมาณแค่ 10% ก็พอแล้วอะประเด็นคือถ้าไม่ใส่มอดอะปืนนี้คือปืนกากเลยนะไม่ใส่มอดพวกมอดกระสุนนะหรือมอดสโคปอะกากเลยอะยิงใส่ตัวผีอะนี่โดนเนิร์ฟดาเมจเข้าไปอีกก็ไฟบัคเล่นยากครับแผ่นนี้แผ่นต่อไปเล่นยากมากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะวูแคนนะวูแคนที่เป็นอาวุธ OP ที่ตอนนี้หลายคนใช้เป็นเมตาเลยโดนเนิร์ฟครับผมเนิร์ฟแน่นอนก็เนิร์ฟอยู่3อย่างนะเนิร์ฟน้อยนะฮะแต่ว่าเรามาดูดีเทลกันนะครับราคาของอาวุธปืนนะครับจะแพงขึ้น 9% นะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพุชเชสนี่มันโดนมันเพิ่มราคากระสุนด้วยป่ะนะ 9%เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าวีปอนคอร์สไงมันบอกว่าพุชเชสคอร์สผมไม่แน่ใจว่ามันรวมทั้งกระสุนด้วยป่ะนะน่าจะรวมกระสุนด้วยนะครับก็ราคาแพงขึ้นอีก 9% นะครับทั้งตัวปืนนะครับทั้งกระสุนด้วยนะถ้าที่ผมเข้าใจแล้วก็ดาเมจลดลง 16% นะครับก็ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์นะเยอะอยู่อย่างที่บอกฮะเพราะว่าดาเมจของบูแคนไม่น่าสำคัญเท่าไหร่มันสำคัญตรงที่ตอนที่เรายิงบูแคนด้วยหัวระเบิดอะแล้วหัวระเบิดมันไปอิมแพคตัวเซตแล้วมันโดนจุดอ่อนทุกจุดอะโดนทั้งหัวโดนทั้งจุดอ่อนหน้าอกอะไรพวกเนี้ยคือมันโดนอิมแพคหมดอะบูแคนมันเลยโอพีแต่ลดดาเมจก็ดีแล้วฮะ 16% ก็ทำให้ผู้เล่นน่าจะคุ้นคิดได้บ้างแล้วก็ตอนยิงด้วยกระสุนแบบ primary หมวกการยิงแบบปกติอ่ะใช้กระสุนมากขึ้น 33% นะครับก็คือตอนยิงแบบปกติใช้ชาร์จมากขึ้น 33% ปกติตอนที่เราชาร์จบูแคนแต่ส่วนใหญ่คนสแปมอยู่แล้วเนาะสแปมบูแคนก็ไม่ค่อยได้ชาร์จยิงเท่าไหร่เอาเป็นว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนที่ยิงบูแคนอ่ะถ้าแบบปืนแบบบูแคนธรรมดานะไม่ใส่มอดตอนยิง1 นัดอ่ะใช้ประมาณ150ชาร์จต่อการยิง1 นัดถ้าชาร์จเต็มใช้ประมาณ300มั้งใช่300ชาร์จจริงด้วยก็ถ้าแพทนี้มาก็จะใช้ชาร์จเยอะขึ้นอาจจะไม่ได้เนิร์ฟมากนะโดยรวมผมว่าไม่ได้เนิร์ฟมากเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะมีผลมากมีผลแบบชัดเจนอยู่ตรงดาเมจแล้วก็เรื่องของชาร์จยิงก็แต่ผมว่าเนิร์ฟน้อยไปหน่อยฟูแคนเนิร์ฟน้อยเนิร์ฟแค่3 อย่างแต่ก็ไม่แน่ฮะต้องลองดูอีกทีนึงว่าตอนแพทพวกบั๊กฟิกเนี่ยเดฟเขาจะปรับแก้เรื่องฮิตบอกของตัวเซตหรือเปล่าเพราะว่าฮิตบอกของตัวเซตตอนเนี้ยทำให้บูแคนมันโอพีมากแต่โดยรวมก็เนิร์ฟก็โอเคอยู่ต้องลองดูตอนเล่นอีกทีนึงต่อมาเป็นอาวุธของเอจิเนียนะเอจิเนียก็มีปรับบัฟปรับเนิร์ฟอยู่2 อาวุธปรับบัฟอาวุธหนึ่งนะฮะแล้วการที่คลิปนี้เป็นปืนพกของเอนจิเนียร์เป็นปืนเหมือนปืนกลน่ะทรง P90 น่ะก็อาวุธนี้บัฟตรงที่ราคากระสุนลดลง 11% นะครับดาเมจเพิ่มขึ้น 9% นะครับแล้วก็อันนี้บัฟรีคอยด้วยนะครับรีคอยด้านข้างก็นิ่งขึ้นนะครับไม่สายไปสายมาแล้วดีดิ้วนะฮะส่วนสปีดก็เพิ่มขึ้นนะตอนยิงแบบต่อเนื่อง
ก็ดีดเร็วขึ้นถ้าด้านข้างแล้วก็แนวตั้ง3%ด้านข้าง 6-7%แต่ด้านแรงดีดปริมาณแรงดีดลดลงนะถือว่าบัฟนะ 59% กับ 76% 59% แนวตั้ง76% แนวนอนถือว่าบัฟฮะอันนี้ใช้ได้แล้วก็จุกระสุนในตัวได้มากขึ้น 40% นะสำหรับอาวุธปืนกลของเอนจิเนียร์เอาจริงปืนนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะปืนพวกเอนจิเนียร์แทบไม่เห็นคนใช้เลยมากสุดคือผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ปืนพกกันนะผมไม่แน่ใจว่าถ้าบัฟปืนพกหลายอาวุธเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผู้เล่นเขาจะหยิบขึ้นมาใช้หรือเปล่าส่วนใหญ่ใช้แต่ปืนหลักแต่ก็ไม่เร็วฮะไม่เร็วเท่าที่บัฟมาก็ไม่เร็วเลย9% ถือว่าเยอะอยู่กำลังดีพอเก็บตัวกอล์ฟฟัสประมาณ 2-3 นัดได้อยู่แบบปืนนี้กระสุนเริ่มต้นมากขึ้น 43%โอเคก็น่าสนใจนะฮะต่อมาบนเบเกอร์ฮะบนเบเกอร์อันนี้เนิร์ฟฮะเนิร์ฟถ้าที่ดูนะเนิร์ฟแต่เนิร์ฟดูไม่เยอะมากเท่าไหร่เนิร์ฟแบบกำลังดีนะฮะก็เนิร์ฟในส่วนของราคาอาวุธนะเขาบอกว่าราคาจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าขอดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวเขาจะปรับเพิ่มขึ้นต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้แพทโน้ตที่ทางเดฟเข้ามาเผยแพร่ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนเดฟเขายังทำไม่เสร็จนะเหมือนแค่แบบมาประกาศให้ผู้เล่นอ่านเฉยๆcost increase is being considered ก็คือยังดูอยู่นะแต่แน่นอนครับปรับขึ้นราคาแน่นอนแต่ยังไม่บอกว่าเท่าไหร่ต้องรอดูแพทโน้ตต่อไปจะปรับขึ้นแน่นอนราคาโบเบเกอร์ลูกซองออโต้ลดการกระจายของกระสุนตอนเคลื่อนที่ 40% ก็เหมือนเดิมอันนี้เป็นบัฟฮะเป็นบัฟตอนเคลื่อนที่ก็กระสุนกระจายน้อยลง 40% แล้วก็เรคคอยนี่บัฟฮะอันนี้บัฟรีคอยความเร็วของแรงดีดในแนวตั้งก็เร็วขึ้น 50% แล้วก็ปริมาณแรงดีดในแนวตั้งก็ลดลง 12% อันนี้บัฟปริมาณแรงดีดในแนวนอนสปีดดีครีส 100% เฮ้ยอันนี้ก็ดีดิสปีดดีครีส 100% นี่ดีนะแรงดีดด้านข้างเร็วน้อยลง 100% ก็คือช้าลง 100% ไม่ดีดออกข้างบูเบเกอร์แล้วก็ปริมาณแรงดีดออกข้างก็น้อยลงด้วยแทบไม่ดีดเลยออกข้างบูเบเกอร์มันโดยภาพรวมมันบัฟนะเนี่ยมันเนิร์ฟแค่ราคาของอาวุธปืนก็ตามนี้สำหรับบูเบเกอร์ตอนแรกที่ผมอ่านผมนึกว่าเนิร์ฟนะบัฟเฉยต่อมาปืน G33 อันนี้เนิร์ฟแน่นอนฮะเนิร์ฟเยอะด้วยประเด็น G33 เป็นปืนรองจากวูแคนนั้นที่คนชอบใช้แล้วก็สแปมบ่อยมากทั้งแบบระเบิดไฟระเบิดคอนฟิวสีม่วงสแปมไม่หยุดเลยนะก็โดนเนิร์ฟนะครับแต่ดูทรงเหมือนจะเนิร์ฟไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะที่ผมอ่านดูเพิ่มราคาอาวุธปืนแค่ 5% ก็ไม่ได้เยอะมากนะ 5% ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ไฟเรทลดลง 10% ไม่ได้อิมแพคมากไฟเรทผมว่าไม่ค่อยจะเป็นด้วยสำหรับปืน G33 แค่แบบขอแค่ยิงต่อเนื่องยิงสแปมได้ก็พอแล้วไฟเรทไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่น่ามีผลแต่ที่มีผลคือตรงนี้ฮะจำนวนกระสุนที่เก็บในตัวลดลง 33% ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะถ้าจะไม่ผิด G33 จุกระสุนได้ในตัวประมาณ120นัดมั้งที่ผมจำได้120นัดถ้าบวกกับในแมกกาซีนก็6นัดก็เป็น126แต่ถ้ามันนับกระสุนจุได้ลดลง 33% มันจะเหลือประมาณ80ก็ถือว่าเยอะอยู่นะลดกระสุนนะเยอะอยู่ก็เอาง่ายครับ G33 ถ้าเนิร์ฟกระสุนก็จุกระสุนได้ในตัว80นัดมันไม่น่ามีผลเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเอนจิเนียร์เนี่ยมันมีสกิลพวกแบบสกิลรีทูด้วยนะนี่ถ้าใครเล่นเอนจิเนียร์นะครับแล้วมีสกิลรีทูกล่องกระสุนเนี่ยก็ฆ่าผีแล้วก็รีกระสุนสะพายได้เรื่อยๆก็ไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่เว้นแต่ว่าเพื่อจะใช้กระสุนทูหมดแต่ก็มีผลอยู่นะทำให้ต้องยิงกระสุนมากขึ้นแล้วก็ราคากระสุนแพงขึ้น 2% โอเคก็ 2% ดูไม่เยอะเท่าไหร่ก็ดูไม่เยอะเท่าไหร่2% มันน้อยฮิปสเปนดีครีสลดการกระจายของกระสุนนะครับทั้งแบบตอนที่เราฮิปไฟล์แล้วก็ตอนเคลื่อนที่อย่างละ 20% ก็ จริงไม่จะเป็นด้วยนะการกระจายของกระสุนปืน G33 ตอนนี้มันกระจายไปไหนมันก็แบบโดนเป้าหมายอยู่ดีเป็นปืนสแปมมันก็ไม่น่ากังวลเรื่องการกระจายของกระสุนอยู่แล้วแต่ที่น่าสนใจคือตรงนี้ฮะมอดอาวุธ3ชิ้นของปืน G33
มันมีทั้งบัฟมีทั้งเนิร์ฟนะครับก็มาเริ่มกันที่มอดของออมินัมอลลอยนะก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวไส้ในของปืนอ่ะโดนเนิร์ฟฮะมอดอาวุธชิ้นนี้โดนเนิร์ฟก็ทำให้ไฟเรทโบนัสเนี่ยมันลดลง 18%ก็คือเนิร์ฟเปอร์เซ็นต์ลงอ่ะพูดง่ายๆครับเนิร์ฟเปอร์เซ็นต์ลงแล้วก็มอดในส่วนของแมกกาซีนนะครับในส่วนของทีลาวแม็กอันนี้เพิ่มดาเมจนะคุณถ้าคุณเลือกเป็นแมกกาซีนแบบ3นัดอ่ะจะเพิ่มโบนัสดาเมจเข้าไปด้วยสูงสุด 71%ก็คือเพิ่มแพสซีฟดาเมจเข้าไปนะสำหรับแมกกาซีนแบบ3นัดคนจะได้หันสนใจใช้แมกกาซีน3นัดมั่ง เพราะว่าผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่น G33 เนี่ยใช้แมกกาซีนลูกดกไว้ก่อนอย่างแมกกาซีนลูกดกคือ8นัดเนี่ย X ลาวแม็กโดนเนิร์ฟฮะก็เพิ่มแพสซีฟโดนเนิร์ฟดาเมจเข้าไปสูงสุด 10% นะครับเนิร์ฟดาเมจสูงสุด 10% ถ้าอัปเกรดเต็มซึ่งก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจเป็นการปรับบาลานซ์ที่ดูโอเคนะสำหรับผมแต่มันน้อยไปหน่อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะมันดูเหมือนยังแบบเป็นปืนที่สแปมได้อยู่ปืนนี้โบนัส ability ถ้ามีแล้วยิงได้กระสุนปืนก็ไม่มีผลก็จริงอะแล้วประเด็นคือไอรีกระสุนเนี่ยมัน33%ใช่ปะแพสซีฟนั่นนะ33%ได้คือมัน1นัด33%ถือว่าเยอะนะโอกาสติดอะเยอะมากผมเลยคิดว่ามันควรจะเนิร์ฟหนักกว่านี้G33แต่ก็ถือว่าเนิร์ฟแหละเนิร์ฟแหละแล้วก็บาลานซ์เพิ่มนิดหน่อยผมว่าG33ก็ยังใช้อยู่อะแพทหน้าไม่รอดหรอกเอาไว้ลดกระสุนเพิ่มราคากระสุนก็เหอะก็ยังใช้อยู่อะมันควรจะเนิร์ฟที่จริงผมแปลกใจมากทำไมเขาไม่เนิร์ฟคอนฟิววะกระสุนคอนฟิวนี่สำคัญมากเลยตัวทำลายเกมเลยกระสุนคอนฟิวมันทำให้ผีมันตีกันเองแล้วแบบเกมดูง่ายไปเลยอะโอเคนะครับต่อมาเป็นอาวุธของสายชีพหมอนะครับมีปรับทุกวุธเลยนะครับสายชีพหมอปรับทุกวุธเลยนะแต่โดยภาพรวมมันเหมือนไม่ได้บัฟเรื่องดาเมจนะอาวุธหมอทั้งหมดไม่ได้บัฟดาเมจเลยซึ่งแปลกใจมากอันนี้ผมคอนเซิร์นมากเลยทำไมอาวุธหมอมันไม่บัฟดาเมจนะมันก็เมคเซนส์แหละที่สายอาชีพหมอมันทำดาเมจได้น้อยอะแต่แบบว่าบางอาวุธบางชิ้นมาดูไม่น่าใช้เลยอะอย่างเช่นปืนพวก MP5 เนี่ย MP6 เนี่ยมันควรจะบัฟดาเมจเพิ่มอีกสักหน่อยก็ยังดีแต่ว่านี่คือส่วนใหญ่ภาพรวมนะครับบัฟในเรื่องของการลดการกระจายของกระสุนแล้วก็ลดรีคอยล์นะฮะมันเริ่มต้นกันที่ปืนพก KH380 นะฮะอันนี้เป็นปืนพกหมอนะฮะบัฟแค่เรื่องของการกระจายกระสุนแล้วก็เรื่องของรีคอยล์นะครับก็รีคอยล์ดีดเร็วขึ้นนะครับแนวตั้งดีดเร็วขึ้น 83% แล้วก็แต่ลดการกระจายของกระสุนนะซึ่งก็มีผลนะเพราะว่าปกติตอนที่เราใช้ปืนพกหมอเรามาฮิวเพื่อนอยู่แล้วปืนพกหมอเอามาฮิวเพื่อนอยู่แล้วมันไม่ค่อยได้ใช้แบบเน้นยิงเท่าไหร่แล้วดาเมจก็กากมากด้วยปืนเนี้ยยิงขอด3 นัดยังไม่ตายอ่ะปืนเนี้ยต้องยิงประมาณ 4-5 นัดอ่ะเข้าหัวด้วยนะน่าเสียดายที่เขาไม่บัฟดาเมจอ่ะแล้วก็ปืน BS11 อันนี้จะเป็นปืนเทียร์ 1ของหมอปืนทรง AP5 อ่ะไม่ใช่ MP5 ดิเหมือน Mac 10อ่ะMac 10ปืนเทียร์ 1อ่ะก็บัฟแค่ในเรื่องของลดการกระจายของกระสุนนะแล้วก็ลดตามเปอร์เซ็นต์นี้ขั้นต่ำ 80% นะแล้วก็ฮิปไฟลดลง 20ตอนเคลื่อนที่ลดลง 32แล้วก็บัฟในส่วนของรีคอยล์ดีดน้อยลงในแนวนอนปริมาณดีดน้อยลงในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งจะดีดเร็วขึ้น 20%ดูไม่ได้บัฟมากเท่าไหร่ปืนหมอส่วนปืนไบโอพิกโปรเจคเตอร์ไม่รู้อ่านถูกปะนะปืนนี้ผมไม่เคยได้ลองใช้เลยนะมันเป็นปืนทรงแบบว่าอารมณ์เหมือน Hell Tower ในภาค2อ่ะแต่มันเอามาฮิวเพื่อนอย่างเดียวอ่ะเอามาฮิวเพื่อนอย่างเดียวปืนนี้ก็ฮิวแรงขึ้นฮะจาก 1.5 เป็น2ปั๊บเป็น2 เท่าละฮิวเพื่อนด้วยปืนนี้อันนี้ผมโนคอมเมนต์แล้วกันเพราะว่าปืนนี้ผมไม่ได้แตะเลยมันปืนนี้มันตอนเล่นหมวมันดูกากมากยิงผีแต่ฮิวเพื่อนนี่ไม่แน่ฮะเอาไว้ฮิวเพื่อนน่าจะดีแล้วก็ปืน MP6 น่าเสียดายมากที่มันไม่บัฟดาเมจแต่บัฟแค่ลดการกระจายของกระสุนทั้งแบบตอนฮิปไฟแล้วก็ตอนเคลื่อนที่ตอนฮิปไฟก็ลดลง 20% นะครับตอนเคลื่อนที่ลดลง 25% มีน้ำของการกระจายของกระสุนขั้นต่ำมันลดลง 76%ลดการกระจายล้วนเลยอ่ะแล้วก็เรื่องรีคอยก็ลดล้วนเช่นกันนะฮะลดล้วนเช่นกันปริมาณดีดในแนวนอนลดลง 65% ถือว่าเยอะนะแล้วก็ความเร็วของการดีดในแนวนอนนะจะลดลงอีก 275% นี่ก็ถือว่าดีนะฮะ
คือแทบคือปืนนี้แทบไม่ดีดออกข้างเลยแล้วก็ปืน LF85 นะฮะนี่จะเป็นอีกที่ว่าครับบัฟแค่ลดการกระจายแล้วก็ลดรีคอยล์นี่มันลดการกระจายล้วนเลยนี่ว่าการกระจายล้วนเลยทั้งแนวตั้งแนวนอนก็ไม่ว่าจะเป็นฮิปไฟลดลง 20%เคลื่อนที่ลดลง 20%ก็ตรงเป้ามากขึ้นอ่ะอาวุธหมอตรงเป้ามากขึ้นโดยภาพรวมไม่มีอะไรมากแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะอันนี้ต่อมาเป็นสายอาวุธนินจาแล้วนะฮะอันนี้คือไฮไลท์เลยนะที่มันมีอาวุธหนึ่งที่ผมถูกใจมากและคือแน่นอนผมจะลองใช้แน่นอนนะก็มาเริ่มกันในส่วนของคู่ในนะครับคู่ในนี่เนิร์ฟนะเนิร์ฟแบบยับเลยนะผมว่าคู่ในแพทต่อไปไม่น่าใช้แล้วนะจากอาวุธเมตาสู่นอนเบต้าแล้วล่าสุดที่ปืนคู่ในโดนเนิร์ฟนะไม่ใช่ปืนคู่ในพูดผิดอาวุธคู่ในโดนเนิร์ฟนะถ้าคุณจำได้ตอนช่วงฮอตฟิก3มั้งฮอตฟิก3เนี่ยมันเนิร์ฟในส่วนของเซตไทม์ปกติถ้าเป็นแผ่นเมื่อก่อนอะที่ยังไม่มีฮอตฟิกอะตีโคตรเร็วเลยนะช่วงเซตไทม์อะแต่ล่าสุดก็โดนเนิร์ฟไปแล้วฮะตีช้าลงแล้วและนี่ยังโดนเนิร์ฟเข้าไปอีกฮะเนิร์ฟอะไรบ้างนะครับเนิร์ฟตอนที่เราปาคู่ในตอนเราเล็งดาเมจจะไม่มีแล้ว25%ดาเมจหายไปแล้วก็คือตอนที่เราปาคู่ในแบบเล็งอะดาเมจ25%หายไปแล้วไม่มีแล้วแล้วก็อันนี้แก้บั๊กตอนที่เราปาคู่ในแบบเล็งอะมันจะเกาะกลุ่มมากขึ้นนะซึ่งปกติมันไม่เกาะกลุ่มก็จะเกาะกลุ่มตรงเป้ามากขึ้นก็แม่นยำขึ้น Heavy Attack นะดาเมจลดลง 20% ตีเบาลง20% แบบ Heavy Attack และ Attack ก็เช่นเดียวกันนะครับตีแบบเร็ว20% ก็ลดเข้าไปอีกเนิร์ฟยับและก็ตอนชาร์จตีนะครับใช้เวลามากขึ้นชาร์จตีเพื่อ Heavy Attack ใช้เวลามากขึ้นอีก 3% นะฮะเมตาคู่ในเราไปแล้วครับแพทหน้าแต่สิ่งที่ผมถูกใจมากเลยคือยูมิฮะยูมิก็คืออาวุธธนูของนินจาธนูคอมพาวโบของนินจาอันนี้บัฟแบบโคตรบัฟเลยนะฮะบัฟแบบแมสซีฟนะน่าใช้มากผมอยากลองใช้เลยอะถ้าแพทมานะตอนที่ผมเล่นชาร์ปชูเตอร์ผมจะซื้อปืน M14 คู่กับยูมิM14 คู่กับคอมพาวโบอะใช่เลยนะบัฟอะไรบ้างนะครับสำหรับธนูของนินจานะฮะก็บัฟตรงที่ลดราคากระสุนลง 50%โคตรเยอะนะครับโคตรเยอะเลยโคตรประหยัดอะถ้าใครใช้อาวุธเนี้ยอารมณ์เหมือนตอนเล่น Killing Floor 2แล้วคุณเล่นอาวุธธนูอะราคาก็ถูกแถมยังเก็บลูกธนูตามพื้นได้อีกโคตรคุ้มเลยไหนจะในเรื่องของธนูหัวระเบิดด้วยนะตอนนี้ปัญหาของธนูอย่างหนึ่งเลยคือธนูหัวระเบิดแพงมากตอนนี้เพราะว่าสมเหตุสมผลดีที่เขาลดราคาลง 50% ราคากระสุนโคตรแพงสำหรับธนูหัวระเบิดอันนี้คือ make sense อยู่แต่ถ้าใครใช้ลูกธนูแบบหัวปกตินะหวานเจี๊ยบเลยอะเผลอๆน่าจะถูกกว่าพวกกระสุน9 มมอีกมั้งกระสุนปืนพกอะน่าจะถูกกว่าด้วยซ้ำน่าสนใจนะแล้วก็อันนี้แก้บั๊กนะแก้บั๊กตอนที่แบบที่ผมลองไปเมื่อกี้นะครับคือตอนที่ยิงธนูแบบต่อเนื่องกันอะยิงแบบไม่ง้างยิงอะก็แก้แล้วนะแก้ให้มันแบบยิงแบบง้างไม่สุดอะยิงย้อยแล้วถ้าง้างสุดก็ตรงเป้าแล้วก็ลดการกระจายนะการกระจายของลูกธนูนะทั้งแบบเคลื่อนที่ทั้งตอนเคลื่อนที่แล้วก็ตอนนั่งนะตอนเคลื่อนที่ลดลง 40% นะแล้วก็ตอนนั่งลดลง 50% ก็คือตรงเป้ามากขึ้นอ่ะนั่งยิงนี่คือตรงเป้าอ่ะแล้วก็ลดการกระจายของภาพรวมของการกระจายของลูกธนูอีก 50% โอ้นี่คือ 100% เลยนะถ้านั่งยิงอ่ะถ้านั่งยิงคือตรงเป้าเดะเลยอ่ะธนูไม่กระจายอ่ะน่าสนใจมากแล้วก็ลดรีคอยล์ด้วยนะลดแรงดีดของลูกธนู 50% โอเคแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะเพิ่มดาเมจ 3-4% โคตรเยอะมันน่าจะเทียบเท่ากับปืนอาจจะไม่เทียบเท่าเดียวกันแต่ว่าดาเมจมันประมาณตีไปสักประมาณ300อะถ้ามันเพิ่มมา 3-4% อะจากเดิมเท่าไหร่นะ200มั้ง100กว่านี่ถ้าบัฟเพิ่มนี่คือดาเมจเพิ่มแบบเยอะประมาณ50 หน่วยอะแบบเบสอาวุธที่เราไม่ได้อัปเกรดอะเพิ่มแล้วก็สลับมอดอาวุธไลท์เวทเฟรมนะก็จะทำให้โจมตีเร็วขึ้นอีกอันนี้คือบัฟมอดอาวุธนะฮะมอดอาวุธไลท์เวทก็จะบัฟเข้าไปเพิ่มอีก 2% ถ้าสูงสุดก็ 14% ถ้าอัปเกรดเต็มสลับมอดไลท์เวทเฟรมทำให้ยิงเร็วขึ้นน่าใช้มากนะยูมิ
ผมอดใจรอไม่ไหวแล้ววะผมเล่นถ้าผมเล่นชาร์ปนะผมเล่น M14คู่กับธนูแน่นอนอะแล้วก็สุดท้ายฮะคาตานาคู่ผมอันนี้ผมแปลกใจมากที่เขาบัฟมานะจริงๆผมคิดว่ามันคุณโดนเนิร์ฟด้วยซ้ำนะคาตานาคู่อย่างที่คุณเห็นนะตอนที่ผมเล่นเล่นดาบคู่แบบเฮลเอิร์ธด้วยนะแบบหลายคนฟันเฟสพาวแบบเฮฟวี่แอทแทกบางที1 ทีล่วง2 ทีล่วงมันควรจะโดนเนิร์ฟนะครับแต่ว่าอันนี้บัฟมาแต่บัฟแค่อย่างเดียวนะฮะบัฟราคากระสุนถูกลง 30% นะก็ไอกระสุนในไฟฟ้าของดาบคาตานาคู่อะถูกลง 30% นะผมว่าคาตานาก็จะเป็นเมตาอยู่นะเมตาของนินจาอยู่ก็ยัง OP อยู่นะตอนนี้ต่อมาสายชาร์ปชูเตอร์นะฮะชาร์ปชูเตอร์นี่ปรับทูวุธเลยนะครับทูวุธเลยนะมาเริ่มกันในส่วนของปืนพกของชาร์ปชูเตอร์ก่อนดิสกิปเปอร์นะเป็นปืนพกของชาร์ปชูเตอร์ถ้าใครนึกไม่ออกก็จะเป็นลูกโม่9 นัดอะไม่ใช่ลูกโม่ของไฟบักนะลูกโม่ไฟบัก6 นัดลูกโม่ของชาร์ปชูเตอร์นี่9 นัดแอคทีฟไฟดีเลย์ 50% นะครับยิงนัดแรกจัดดีเลย์50 มิลลิเซคันก็เนิร์ฟฮะนัดแรกแต่ว่านัดต่อไปนะจะยิงเร็วขึ้น50 มิลลิเซกก็ยิงต่อเนื่องก็เรทการยิงนัดแบบยิงต่อเนื่องก็เร็วขึ้นแต่ยิงนัดแรกช้าลงแน่นอนฮะแล้วก็รีคอยเหมือนเพิ่มรีคอยด้วยมั้งรีคอยแน่นอนเพิ่ม 25% ฮะดีดออกข้างปืนเนี้ยโอ้ดูไม่น่าใช้เลยอะแต่ว่าดีดช้าลงนะความเร็วการดีดออกข้างช้าลง 42%แต่ช้าลงก็จริงแต่ว่าแรงดีดออกข้าง 25% ถือว่าเยอะปืนยิงออกข้างปืนเนี้ยแล้วก็เพิ่มรีคอยแนวตั้งเร็วขึ้น 5% Max Spend Disease โอเคก็คือการกระจายของกระสุนแบบสูงสุดนะลดลง 53% นะ Maximum ของการกระจายของกระสุนปืนเนี้ยลดลง 53%อันนี้ก็บัฟอันนี้บัฟอยู่แต่โดยรวมแต่ภาพรวมปืนนี้เนิร์ฟฮะเนิร์ฟตอนยิงนัดแรกแล้วก็เนิร์ฟรีคอยออกข้างดีดออกข้างมากขึ้นการกระจายของกระสุนแต่นัดที่เรายิงเพิ่มขึ้นนัดละ 30%แต่ว่าถ้าคอมโบกับแม็กซ์สเปนก็ไม่น่ามีปัญหาไม่น่าแบบกระจายแต่ดูปืนนี้ก็ไม่น่าใช้อยู่ดีฮะตอนเล่นชาร์ปชูเตอร์มันใช้น่าใช้อย่างเดียวคือมันสามารถยิงกระสุนน้ำแข็งได้ปืนเนี้ยยิงแบบอัลฟายิงออกเป็นกระสุนน้ำแข็งแล้วก็แช่พวกผีตัวใหญ่อย่างพวกสเค้กพวกฮักพวกเฟสพาวได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมากปืนพกชาร์ปชูเตอร์ต่อมาอันนี้เป็นอาวุธที่ผมคอนเซิร์นมาฮะ Field Master HR10 เป็นปืนเริ่มต้นของสายชาร์ปชูเตอร์นะอันนี้ผมคอนเซิร์นมากก็คือเขาปรับแบบดูแปลกอ่ะคือปืนนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะปรับในเรื่องของรีคอยนะเพราะปืนนี้ดีดมากดีดโคตรต่อให้ผมจะใส่มอดอูดคอมเพนเซเตอร์แบบลดรีคอยแบบสุดๆนะก็ยังดีดฮะเล็งยิงก็ยังโคตรดีดอ่ะปืนดีดแบบดีจัดๆอ่ะซึ่งน่าแปลกใจนะที่เขาไม่ปรับในเรื่องของการแบบรีคอยอ่ะปรับแรงดีให้มันลดลงอ่ะไม่มีเลยฮะปรับแค่สเปนกระจายแบบให้มันเกาะกลุ่มมากขึ้นเหมือนเดิมที่ไฟการกระจายของกระสุนลดลง 20% ตอนเคลื่อนที่ลดลง 22% อันนี้เป็นบัฟนะบัฟแต่ที่แปลกใจก็คือทำไมเขาใส่นี่มาวะ ADS spend เพิ่มขึ้น 50% นะก็คือตอนเราเล็งปืนนะครับด้วยอาวุธนี้การกระจายของกระสุนจะมากขึ้น 50% มันดูแปลกๆปกติตอนเล็งยิงกระสุนมันไม่ควรกระจายอันนี้คือถ้าคุณ ADS กระสุนกระจายมากขึ้น 57% มันดูแปลกๆดูแปลกๆมันไม่เหมือนบัฟเลยมันเหมือนเนิร์ฟแล้วก็แรงดีดตอนอัพคิกไทม์อีคิดwith a reduction in left and right recoil เวลาในการดีดของรีคอยเพิ่มขึ้นในการยิงซ้ายขวามันก็ยังหรือว่าเขาปรับให้มันปืนไม่ดีดมากขึ้นมาถึงตัวปืนมันดีดแต่ปืนไม่ดีดมันถึงกระสุนมันไม่ดีดขึ้นแต่ว่าปืนมันดีดจนบางจออันนี้เขาน่าจะปรับตรงนี้แหละผมว่านี่น่าใช่แล้วก็เพิ่ม P ไฟล์อีก15 มิลลิเซคันแล้วก็remove post ไฟล์ด้วยโอ้โหยิงช้าลงดีฮะอันนี้ดีเลย์ช้าลงก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆมีเชตเตอร์ถ้าปรับอย่างเงี้ยคล้ายๆมีเชตเตอร์คือเวลายิงนัดแรกมันจะหน่วงนัดต่อไปก็
พอดไฟก็เอาออกแล้วก็ยิงต่อเนื่องไม่ได้แล้วต้องยิงแบบกดคลิกอะแล้วก็ปรับเรื่องของ Camera ก็ว่าไปนะฮะการสั่นของจอก็ลดลงแต่ที่ผมไม่เข้าใจคือเขาปรับ ADS Spend นี่แหละ ผมไม่รู้ว่าเขาปรับทำไมเหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องลองดูฮะต้องลองดูแต่อันนี้ผมคอนเซิร์นมากอาวุธนี้มันควรจะปรับลดรีคอยล์แต่แบบปรับลดการกระจายเฉยแถม ADS เพิ่มการกระจายของกระสุนด้วยปรับแปลกๆอ่ะต่อมาครับอัลเตอร์มิสนี่ก็ปรับบัฟแค่ในส่วนของการกระจายของกระสุนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รีคอยล์นะฮะตอนที่คุณเปลี่ยนโหมดเป็น secondary นะหรือว่าโหมดการยิงทีละ3 นัดก็บัฟในเรื่องของรีคอยล์ออกข้างนะจะน้อยลงก็โอเคนะยิงทีละ3 นัดผมไม่ค่อยได้ใช้อะแล้วก็รีคอยล์เป็นสปีดอีกทีเพิ่มความเร็วของเขาเรียกแบบความเร็วแรงดีดในแนวตั้งเพิ่มขึ้น 40%ขอโทษทีครับขอดื่มน้ำก่อนคอแห้งแล้วก็ไม่ได้ปรับมากเท่าไหร่อัลเตอร์มิดก็เหมือนเดิมอะโดยภาพรวมแค่มันกรอบกลุ่มมากขึ้นแต่ที่น่าสนใจคือนี้ฮะ ESR 36ปืนนี้ณตอนนี้คือกากมากปืนสไนเทีย3ของชาร์ปชูเตอร์ตอนเนี้ยกากมากต่อให้ผมจะอัพแบบของแต่งงงทั้งหมดนะภาพรวมคือกากมากณตอนนี้แต่นี่คือเขาเหมือนรีบาลานซ์ใหม่ฮะไม่ดิรีเวิร์กใหม่มันจะให้อารมณ์เหมือนปืน AWP ของเคาน์เตอร์เขาปรับนี้มานะในภาพรวมก็เรื่องของรีคอยนะก็ปรับใหม่นะแล้วก็ดาเมจเพิ่มขึ้นนะสำหรับอาวุธนี้แล้วก็รีโหลดช้าลงด้วยนะครับรีโหลดช้าลงด้วยราคาอาวุธปืนก็เพิ่มขึ้น 6% นะครับราคากระสุนเพิ่มขึ้น 14% ก็ทำดาเมจได้แรงขึ้นถือว่าดีฮะบัฟนี้คือดีมากเพราะตอนนี้คือพูดตรงนะเรียวกันยังดีกว่าณตอนนี้นะแต่ถ้าเขาปรับบัฟนี้ผมอาจจะสนใจที่จะใช้อาวุธนี้แล้วก็เพิ่มมอดอาวุธใหม่ด้วยนะมอด Heavy Internal Firing น่าจะเพิ่มดาเมจมอดอาวุธนี้อันนี้แอด60 มิลลิเซกดีเลย์ก็อารมณ์เหมือนอย่างที่บอกฮะเหมือน AWP เขาแอดเพิ่มดีเลย์ตอน P ไฟล์แล้วก็ลดการโพสต์ไฟล์ออกดีเลย์น้อยลงโอเคและสุดท้ายก็จะเป็นปืนสมาริแทนก็เดียวกันนะปืนเดียวกันก็เหมือนจะเป็นบัฟนะบัฟลดการกระจายของกระสุนตอนเคลื่อนที่ 6.7% นะแล้วก็แรงดีดปืนของเดียวกันนะครับสามารถที่จะคุมได้แล้วนะฮะอันนี้คือดีมากนะเพราะว่าตอนที่ผมใช้เดียวกันเนี่ยตอนที่แบบยิงแบบต่อเนื่องโคตรดีดนะมันดีแบบคุมไม่ได้ต้องแบบให้มันเลิกยิงก่อนตอนเรายิงมันคุมไม่ได้เลยอันนี้คือเขาปรับใหม่ปรับให้มันคุมได้แล้วดีคอยถือว่าดีฮะแล้วก็เพิ่ม30 มิลลิเซคันด์ดีเลย์แอดทูฟรีไฟล์แล้วก็เอาโพสต์ไฟออกก็พูดง่ายๆครับเรียวกันจะยิงได้แบบทีละนัดแล้วนะตอนเรายิงแบบนัดแรกก็ทีละนัดจะไม่ได้ยิงแบบต่อเนื่องแบบนัดตอนนี้คือตอนนี้เรียวกันยิงแบบต่อเนื่องได้คือเราต้องกดแบบแท็บยิงเรื่อยๆแท็บยิงเรื่อยๆแล้วก็ดีเลย์ด้วยนะตอนยิงนัดแรกดีเลย์30 มิลลิเซคันด์ก็จะประมาณนี้แล้วก็ภาพโลวูดมอดนะแล้วก็ไลวูดมอดราคาถูกลงนะครับแล้วก็บาวูดก็จะราคาแพงขึ้นไม่ใช่ราคาแพงขึ้นราคาถูกลงเช่นกันนะทั้งมอดอาวุธส่วนใหญ่แล้วก็อาวุธส่วนใหญ่เขาจะปรับให้ถูกลงนะแล้วก็มอดกระสุนหัวสลักนะฮะจะมีความแม่นยำมากขึ้นอันนี้ก็เห็นด้วยส่วนมอดซับเพรสเซอร์นะครับราคาจะแพงขึ้นมากโอ้นั่นก็ลำบากคนที่ต่อเซตไทม์แล้วก็ในส่วนของ Order Barrel Flank Launcher นะก็คือประกับ M203 ที่ติดกับอาวุธปืนรัศมีหลวดจะลดลงฮะแต่เขาไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะต้องรอดูแล้วก็ปืนลูกซองนะครับปืนที่เป็นลูกซองทุกอย่างเลยนะครับเขาจะปรับให้มันมี impact มากขึ้นนะฮะแล้วก็แม่นยำมากขึ้นในระยะใกล้ก็จะตามนี้ในส่วนของส่วนใหญ่จะเป็นเนิร์ฟฮะส่วนใหญ่เนิร์ฟก็ส่วนใหญ่ส่วนบัฟก็ยังบัฟไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ที่ผมถูกใจมากเลยเรื่องบัฟนะก็จะเป็นในส่วนของยูมิธนูของนินจาอันนี้ผมใช้แน่นอนผมอยากลองใช้มากบัฟมาดีมากฮะอันนี้แล้วก็สิ่งที่ผมคอนเซิร์นของ
มีอยู่2 อาวุธด้วยกัน2 ชิ้น ก็คือของคาตานะมันไม่คาตานะคู่มันไม่ควรบัฟอ่ะควรจะมีเนิร์ฟดาเมจสักหน่อยนึงก็ยังดี อันนี้คือบัฟมานินจาดาบคู่ยังเป็นเมตาอยู่นะฮะแต่คู่ในนี่โดนเนิร์ฟหนักมากลาก่อนคู่ในเมตาชั้นแล้วก็อาวุธที่2ที่ผมคอนเซิร์นก็คือปืนนี้ฮะที่บอกฮะปืนเริ่มต้นของชาร์ปชูเตอร์ผมอยากรู้ว่าในเกมจะเป็นยังไงคือเขาไม่ลดรีคอยเลยลดแค่การกระจายก็จะประมาณนี้อาจจะดูไม่ว้าวเท่าไหร่แต่โดยภาพรวมคือโอเคนะที่เขาปรับมาโอเคอยู่